ลูกหลาน ลูกหลานอยู่ในความสงบลง เมื่อนี้หลวงพ่อที่บอกเป็นภาษาบ้านเฮาเมื่อนี้เป็นวันศุกร์ที่13ท่านว่าคมพุทธศักราช2562เมื่อนี้พอฉันจังหันเสร็จแล้วหลวงพ่อก็คงจะได้ออกเดินทางนะลูกหลาน อันดับแรกก็คือจะไปวัดป่าบันตาดก่อนเพื่อจะไปดูที่เทศห้องเมื่อวันที่1นั่นน่ะที่ทำยอดฉัดยอดพระเจดีย์ของหลวงตาที่ทำเป็นกระพุ่มล่องลับที่ยอดชัดข้าวกร แปลว่าล่องลงมาใช้ท่องทั้งหมดเบิกท่องไป120 กิโลกำลังทำอยู่ว่าที่เซ็ตมื้อนี้ท่านนะปัญจคัดเซ็ตมื้อนี้ให้หลวงพ่อไปเบิ่งหลวงพ่อก็ออกจากวัดของเฮาก็ตรงไปเลยล่ะ ตรงไปบ้านตาดจะไปเบิ่งที่ยอดชัดที่เทท่องพอเสร็จแล้วเขาก็จะได้เก็บเขาไปไว้ในตู้นิรภัย ที่ปลอดภัยไปก่อนเพราะมันเป็นทองคำเสร็จแล้วหลวงพ่อก็จะได้ไปขึ้นเครื่องลงกรุงเทพของงานได้รับนิมนต์ไว้ตั้งแต่ก่อนเขาพรรษาแล้วลูกหลาน ทางทหารอากาศเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเพิ่นไปเปิดป้ายแล้วล่ะโรงพยาบาลทหารอากาศป่านนี้ยังเครื่องใหม่เครื่องมือก็ยังขาดอยู่เจ้าคนนิมนต์หลวงพ่อไปเป็นนั่นอ่ะมันเป็นร่วมทอดผ้าป่าแต่จะว่าเป็นประธานขแมนไปเป็นนั่นถอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อช่วยเครื่องมือแพทย์เพราะนั้นพี่น้องศรัทธาญาติโยมลูกหลานอยู่ในละแวกนั้นจะได้ยินเสียงหลวงพ่อขอเชิญรวมกันหาเครื่องจตุปัจจัยรวบรวมจตุปัจจัยเพื่อหาเครื่องมือให้โรงพยาบาล แต่เมื่อให้เครื่องมือแพทย์แล้วก็บ่แม่นของผู้ใดแล้วบ่แม่นของทหารอย่างเดียวมันเป็นของพี่น้องประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าน่ะใครเจ็บใครได้ป่วยก็เขาดูแลรักษาเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลเพิ่งสร้างใหม่ก็ยังขาดอุปกรณ์ เล็กๆน้อยๆแต่ว่าส่วนใหญ่ แต่ส่วนใหญ่เพิ่งกระจิตเตรียมพร้อมแล้วล่ะเครื่องใหม่เครื่องมือส่วนใหญ่แต่ควงจะเล็กๆน้อยๆจีปีเนี่ยมันก็จำเป็นได้ใส่ได้ในโรงพยาบาลในเครื่องในห้องหนุ่งห้องน้ำเครื่องไอ้ยังน่ะมันคือกันเข้ากับคือกันก็เข้าสร้างบ้านใหม่จังน่ะมันจะให้สมบูรณ์ทีเดียวเชื้อศาสตร์หมอนมันไม่อยู่เตียงแต่พาเส้นทงพาเส้นเท่าล่ะ พาทูบ้านมันจะต้องได้หาใจขึ้นกันกันจัดมันก็บกครบนี่แหละอันไหนกันเงินงบพวกนั้นที่ได้มาจากการถอดผ้าป่าเขามาใส่อย่างนั้น
ใส่จอกหลอกแจกแหลกให้มันสมบูรณ์ในโรงพยาบาลนี่แหละข้าวในหลวงพ่อก็จะได้ไปหลวงวันมือเนี่ยนะวันที่14นะบิณฑบาตชั้นเช้าที่โรงพยาบาลทหารอากาศทุ่งสีกันแขวงสีกันมันคงจะแถวดอนเมืองนะมั้งหลวงพ่อก็ไม่เคยไปนะ นี่แหละเมื่องานทอดผ้าป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อจะลงไปภูเก็ตได้ไหมภูเก็ตพังงาไปงานวัดหลังศาลวัดหลวงปู่เทศเก่าที่ท่านจำรัดหลวงพ่อจำรัดเพิ่นสร้างเจดีย์2 ปีละ2-3 ปีละเพิ่นสร้างก็หมดเงินไปพอสมควรอยู่พี่น้องชาวภูเก็ตพังงาแต่ที่ยังไงก็เป็นอู่เงินอยู่แล้วล่ะภูเก็ตพังงานะเป็นกระสางใดมันก็บ่มีปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วปัญหาที่บรรจุอธิษฐานหลวงปู่เทศแล้วครับบรรจุอธิษฐานหลวงตามหาบัวอยู่ให้เป็นทีให้พี่น้องประชาชนได้กราบได้ไหว้ที่เป็นพระมหาเถระในยุคปัจจุบันเป็นให้พี่น้องชาวภูเก็ตพังงาแถบนั้นได้เคารพสักการะนะเนี่ยแล้วหลวงพ่อก็จะได้ลงไปภูเก็ตนะวันที่14เลยแหละวันที่15-16ก็คือจะกลับมาแล้วลูกหลานนะบินตรงมาเลยบินตรงจากภูเก็ตมาอุดรแล้วป่ะเนี่ยนี่แหละศาสนกิจหลวงพ่อแต่เขาคงจะได้ลงในเฟซไว้แล้วล่ะเดี๋ยวหลวงพ่อบอกตามที่เขานิมนต์แต่ถึงอย่างไรก็ตามที่อยู่ในวัดในว่าของเฮ้าให้ลูกหลานพระเนรทุกองค์ศรัทธาญาติโยมทุกคนนั่นนะให้ตั้งอกตั้งใจอยู่หลวงพ่ออยู่หลวงพ่ออยู่หลวงพ่อบ่อยู่หนาวบ่ถึงหนาวมันก็ค่อยอุ่นขึ้นมาเลยเรื่อยๆแล้วว่ะหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อบ่อยู่จับไฟมันห่อนบ่ก็จับไฟห่อนคือเก่าคันไฟอันนี้คือกันนะหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อบ่อยู่อย่ามีนอกอย่ามีในให้ซื่อตรงต่อหลักพระธรรมวินัยซื่อตรงต่อกฎระเบียบซื่อตรงที่หลวงพ่อได้บอกได้สอนไว้แล้วได้บอกได้ก้าวไว้แล้วหลวงพ่อภาพประพฤติปฏิบัติมาจังใดให้พวกเข้าประพฤติปฏิบัติตามนั่นแหละหลวงพ่อกับประพฤติปฏิบัติตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาของหลวงพ่อวันนั้นหลวงพ่อก็มาถ่ายทอดให้พวกเข้าพระเนรลูกหลานศรัทธาญาติโยมให้ได้นำประพฤติปฏิบัติแต่ว่าพวกเข้าออกนอกดูนอกทางผมมีกฎผมมีระเบียบผมมีหลักพระธรรมวินัยผมมีกฎกติกาคิดว่ามันสะดวกสบายบ่แม่นได้ต่อไปลอยล้อไปเรื่อยๆเอาไปมากจะบ่หูจักกันไอ้บ้านนี่บ่จักสูงบ่จักต่ำบ่จักกาลเทศะบ่จักผู้หน่อยบ่หูจักผู้ใหญ่สิว่ามันสิดีว่าจะของเก่งนะต่อไปพ่ายภาคนานะต่อไปพ่ายภาคนาพระรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเอามากอกเขิกหัวเทะเล่นละบ้านนี่เพราะเหตุใดเพราะตัวเองผ้าบอกเคารพเลยผ้าบอกเคารพบ่หูจักกาละบ่หูจักเทศะบ่หูจักบุคคลบ่หูจักวัยวุฒิคุณวุฒิถึงยังไงเฮ้าต้องแสดงความเคารพอ่อนน้อมไว้ก่อนคือที่ว่าเนี่ยองค์นี้บ่แม่นพระอรหันต์เฮ้าบ่กราบดอกหรือองค์นี้บ่มีศีลบ่มีศีลใครถามมึงมาถามนะสิว่าถามคนนึงสิว่าเป็นยังไง ถามไทยดูที่เฮ้าสงสัยเพิ่นที่ตอบได้บ่ในจุดนั้นค
การเพิ่นตอบบ่ได้เพิ่นติดเพิ่นข้างเพิ่นฆ่าตอบบ่ได้เนี่ยอันนั้นแปลว่าเพิ่นติดอยู่ใน อยู่ในกฎอยู่ในศีลของเพิ่นบริสุทธิ์เพิ่นตอบบ่ได้นะถ้าเพิ่นถามมาเพิ่นมั่นใจได้เพิ่นตอบได้มีหลักฐานอีหยังเรียบร้อยนี่แหละอันนี้เฮาก็ต้องนั่นแหละต้องให้ความเคารพบ่แม่นสิมั่วเมียคิดได้คิดเอาคิดได้คิดพูดคิดได้คิดว่าในใจตามใจของเจ้าของมันก็บ่แม่นนะเพราะนั้นการอยู่ร่วมกันมันต้องอยู่ในตามพระวินัยนะอยู่ในหลักพระธรรมวินัยอย่าไปอยู่แบบตามความคิดความโง่ของเจ้าของคิดว่าทิฏฐิตัวเองบ่ลงเลยก็แข็งขึงหยึงไปเรื่อยบ่ได้เด้บอนองค์นี่บ่มีคุณธรรมเอาเฮาหยังจะเอาหยังไปวัดเพิ่นล่ะคุณธรรมมันบ่แม่นสิยุ่งยากเด้แม่นอยู่เพิ่นมืออื่นจังองคุลิมานนะสมัยหนึ่งเพิ่นขาคนอยู่พอแห้งนะบาดาแล้วเพิ่นภาวนาเพิ่นได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เลยจะเอาความเก่าของเพิ่นนะมาขาเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วนะนี่แหละสิ่งเรานี่เฮาเอาอย่างมาวัดเฮาก็ต้องฟังเพิ่นที่เพิ่นแสดงออกมาที่เพิ่นพูดออกมาเป็นธรรมบ่เป็นวินัยบ่เป็นธรรมบ่นะพระพูดเป็นศีลเป็นธรรมเป็นวินัยก็เฮากับเนี่ยฟังเพิ่นนะการที่ออกมาเนี่ยจริงบ่เนี่ยมีแต่คำพูดบ่มีแต่คำพูดบ่คือการประพฤติปฏิบัติของเพิ่นไปแต่ตามแนวแถวนั้นอีกบ่แม่นสิเว้าแต่ปากเว้าแต่ปากแล้วก็การประพฤติปฏิบัติอีกแบบหนึ่งอันนั้นก็ใช่บ่ได้ประการประพฤติปฏิบัติของเพิ่นก็อยู่ในทำนองคล่องถ้ำอยู่ในหลักพระธรรมวินัยอยู่ตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ่ได้ออกนอกรูนอกทางแล้วก็การพูดของเพิ่นกับไปแนวตามแนวแถวนั่นอีกอันนั้นเฮาก็ต้องให้ความเคารพเพราะว่าเพิ่นอยู่ในกรอบหลักธรรมวินัยเพิ่นมีฮิริโอตตัปปะในจิตในใจเพิ่นแล้วนะนี่คือกันนะพวกเฮาทุกท่านอยู่ร่วมกันก็ต้องลักษณะจังซั่นล่ะต้องมีอาวุโสพันเตอาวุโสก็คือผู้มีอายุพรรษามากกว่าพันเตก็แปลว่าผู้น้อยต่อไปเฮาก็เคารพผู้ใหญ่ต่อไปกันนะผู้น้อยก็เคารพเฮาต่ออีกมันเป็นขั้นตอนนะท่านนะพระเนรลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะบ่แม่นตัวเองพ่อเป็นก็จะป้าหมาดดูถูกผู้อื่นบ่ให้ความเคารพบ่ให้ความเกรงใจจะบอกยังก็บอกรวมปากก็บอกไปหลดมาอีกสักมือหนึ่งบาทเนี่ยพวกรุ่นน้องรุ่นน้อยขึ้นมากเขาจิด่าเขาก็ด่าใดบาทเนี่ยพ่อผู้ใหญ่พ่อเขาเคยบอกเขาเลยเด้พ่อเขาเคยดูถูกเหยียดหยามเขาเด้เขาก็จะบอกเขาบอกพ่อใจเขาก็จะด่าขึ้นเพราะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเราเนี่ยนะเราต้องเป็นตัวอย่างให้เขาถึงจะความบ่พอใจมีอยู่แต่ว่ามันโมเมนต์ขนาดเท่าบ่ได้เห็นกับหูกับตาเพิ่นก็ยังบ่ให้พูดให้กล่าวนะภิกษุเอาบอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุอื่นแก่อนุปสัมบันนะยังมีโทษ อาบัติชั่วหยาบก็คือมันมาถึงขาดจากการเป็นพระแต่เป็นอาบัติชั่วหยาบเป็นอาบัติที่น่ารังเกียจนะเอาไปว่าโซนโพ่นธนาตีเตียนให้ผู้อื่นฟังยังปรับโทษแก่ผู้ที่เอาเรื่องของผู้อื่นไปโพ่นธนานี่แหละในพระวินัยของ ในพระวินัยของพระพุทธเจ้าก็มีหมดนั่นนะอันนี้คือกันนะคนเฮาคือกันไปเอาเรื่องของผู้อื่นบ่เรื่องบ่แม่นความจริงนะไปเว้านะเขาก็ฟ้องนะ ฟ้องเพื่อปรับหมายใส่โทษอีกต่างหากเพื่อจะติดคุกอีกต่างหาก
เพราะอะไรมันไปหาเรื่องใส่เขาได้อันนี้พระวินัยก็มีคือกันนะครับผ่าเพราะในการจะพูดจะกล่าวอย่างก็ตามเขาต้องสำรวมระวังสำรวมระวังกายว่าจะให้เรียบร้อยแต่มันผิดอิเลเอาเบาเลยแต่มันมีหลักฐานอ้างหลักฐานมันผิดจุดนี้ก็เบาเลยขั้นปกปิดอบัติไว้ก็บ่ได้ได้ป่ะเนี่ยภิกษุปิดอบัติปกปิดอบัติชั่วหยาบของภิกษุอื่นบ่ถ่วงบ่ติงบ่ไรเป็นอาบัติอีกนะก็เพราะเหตุใดก็เพราะว่าต่างคนมีทำความผิดกับต่างคนต่างปิดกันไว้ผลที่สุดก็เลยเสียหายเป็นแผลเน่าในเอาไป เป็นแผลเน่าในเป็นพระที่เน่าในเป็นพระที่บ่มีคุณธรรมในจิตในใจอันนี้ก็บ่ดีขึ้นกันเพราะนั้นถ้าเขาศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเพิ่นมีมาแล้วในขังก่อนนะเพราะนั้นขอให้พวกเข้าทุกท่านนะศรัทธาญาติโยมพระเนรลูกหลานมีอย่างกับว่ากล่าวตักเตือนกันอย่างพระภิกษุในขังพระพุทธเจ้าอุปถากเป็นพระอริยะแต่พระองค์นี้บ่พอใจรู้ถูกเหยียดหยามกับโยมอุปถากแต่เพิ่นเป็นผู้มีคุณธรรมเนี่ยจะเป็นพระอนาคามีหรือว่าเป็นพระโสดาบันหลวงพ่อก็จำว่าไรในจุดนี้แต่ว่าพระสุธรรมเนี่ยชื่อพระเถระองค์นั้นนะไปดูถูกญาติโยมพระพุทธเจ้ายังไงไปขอโทษเลยไปขอโทษเขานะเพราะตัวเองไปหาเรื่องใจไปหาพ่อใจแล้วก็ดูถูกเขาเลยเนี่ยในพระวินัยก็มีอีกในธรรมปทัตถกถาเนี่ยไปดูถูกเขาพระพุทธเจ้าไปขอโทษนะเพราะเขาบ่ผิดนะนั่นนะอันนั้นก็มีขึ้นกันโมเมนต์ที่พระว่าเป็นพระเลยที่ถือมัดกูแนวก็โมเมนต์ขึ้นกันเลยพระเฮ็ดบ่ดีฮะพระเฮ็ดบ่ถือก็มีโยมเฮ็ดบ่ถือก็มีนะคำว่าบ่ถูกข้อมนี่ก็คือบ่รู้บ่อยู่ในหลักเหตุผลนะอย่างโยมไปด่าพระเนี่ยโยมไปด่าพระเนี่ยด่าบ่มีเหตุผลก็บ่ได้ผิดโยมไปด่าพระไปด่าโยมคือกันไปหาเรื่องใส่โยมไปหาด่าโยมทั้งที่เขาบ่มีเป็นอย่างนั้นโดยความอิจฉาพยาบาทไปหักผู้หนึ่งไปหักผู้หนึ่งไปฟังคำผู้หนึ่งเอาคำผู้หนึ่งไปด่าเขาเองไปด่าเขาบอกมีความผิดอย่างนั้นมันก็บ่ได้อีกมันก็ผิดอีกคือกันเพราะนั้นเสียงทั้งหลายทั้งปวงนั่นนะเมื่อเขาได้ยินอย่างมากเขาก็ต้องฟังกันกรองโดยเหตุผลยิ่งเป็นผู้ใหญ่อย่างมีอายุพรรษาอย่างหลวงพ่อเป็นหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่ออย่างนี้อย่างว่าหลวงพ่อฟังในลูกหลานนี่เงียบฟังซะก่อนกันกรองโดยเหตุผลซะก่อนสืบสอบเบิ่งซะก่อนสืบสอบภายนอกสืบสอบภายในสืบสอบเบิ่งมันเป็นอย่างไรสืบสอบเพื่ออย่างเพื่อจะเอาโทษเขาเพื่อจะกั้นแกล้งเขาอิจฉาเขาอย่างนั้นใช่ไหมไม่สืบสอบเพื่อเราอยู่ในหลักพระธรรมวินัยอยู่ในหลักศีลธรรมอยู่ในหลักพระธรรมวินัยเขาก็ต้องชำระที่คนบดีพระบดีอยู่ในหลักพระธรรมวินัยเนี่ยเขาก็ควรจะชำระควรจะตรวจตราดูควรจะแก้ไขจังใดเนี่ยคือกันครับพระพุทธเจ้าเพิ่นเปรียบเทียบว่าน้ำมหาสมุทรทะเลเนี่ยจะไม่เก็บซากศพไว้ในมหาสมุทรมันจะพยายามซัดเข้าฝั่งมันจะซัดของปฏิกูลเข้าฝั่งสู่ฝั่งมันจะไม่เก็บไว้ในทะเลกันลักษณะจังสันแหละเพิ่นก็เลยเปรียบเทียบว่าพุทธศาสนาพระสงฆ์ทั้งหลายอยู่เหมือนกับน้ำทะเลบ่สามารถที่จะรับซากศพคือพระที่เร็วๆปฏิบัติบ่ดีขาดบ่มีศีลบ่มีศีลบ่
บ่มีศีลจารวัตบ่มีศีลเนี่ยขาดจากการเป็นพระนะบ่ควรจะอยู่ในวงการของพระสงฆ์ใดเนี่ยลักษณะอย่างนั้นละเพิ่มเปรียบเทียบนะนี่แหละสรุปเลยก็คือสงฆ์ก็คือเป็นผู้บริสุทธิ์ในศีลเพราะนั้นพวกเข้าทุกองค์นะทีนี้ให้ตรวจตราดูตนเองแต่บ่มีผู้ใดจะหูจักเจ้าของยิ่งกว่าเจ้าของนะเจ้าของน่ะหูจักกว่าทุกคนเข้าบริสุทธิ์ในศีลหรือบ่บริสุทธิ์ในศีลศีลสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยนะศีลและวินัยนั่นแหละจะเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเธอท่านทั้งหลายเมื่อเราตถาคตผ่านไปแล้วนะธรรมและวินัยนั่นแหละจะเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเธอท่านทั้งหลายในเมื่อเราตถาคตผ่านไปแล้วธรรมและวินัยนั่นแหละจะเป็นศาสดาของพวกเธอท่านทั้งหลายนะท่านสรุปแล้วก็คือให้กฎพระธรรมคำสอนคือพระวินัยกฎระเบียบเนี่ยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านะสรุปแล้วนะคันธรรมะพวกเขารักษากฎรักษาระเบียบรักษาธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าอยู่กันเหมือนกับพระพุทธเจ้ายั่งอยู่กับพวกเข้าทันทั้งหลายนะการว่าพวกเข้าบ่นับถือบ่เหลื่อมใสบ่ศรัทธาบ่ปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัยกับแปลว่าพระพุทธเจ้าก็บ่อยู่กับเข้าแหละพวกเข้าบ่รักษาเด้นั่นในพวกเข้าทั้งหลายตรวจตราดูตนเองสำรวมกายวาจาของเข้าให้เรียบร้อยเป็นอยู่ในหลักพระธรรมวินัยเป็นผู้มีศีลสรุปแล้วนะอยู่ในกฎในระเบียบมีศีลจารวัตมีจริยธรรมที่ดีนะวันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดแนวหนึ่งสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะสัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาภวันสิโตสัพพเวรามาติกันโตนิมุตโตจตุวังภาวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีธิพายุโกภาวะอภิวาทนาสิริสานิจจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขังภาลารัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยาเตชะสาดวงคาโลคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัฏฐวาอาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตชายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบาลังสิริอายุเจ้าวันโนจังโอคังวุฒิจยัสสวาสัตตวัฏสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังกาลังรากันตุสัพพเทวตาสัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังกาลังรากันตุสัพพเทวตา
สัพพะธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภาวันตุเตท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโกผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนหลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโรหลวงปู่ล่าเขมปัตโตและหลวงพ่ออินทวายสันตุสโกโดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโกได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญังตั้งใจฟังด้วยดีย่อมมีปัญญา